ละครซากุระเรื่องสาวน้อยติดน้ำอัดลมจาก FC ค่ะแม่คะแม่ซื้อน้ำอะไรมาหรอคะอ๋อน้ำโค้กอะจ้ะแม่ไว้ดื่มเวลาอากาศร้อนๆ น้ำโค้กหรอเดี๋ยวแม่ขอนอนสักแป๊บนะอากาศร้อนจังเลยฮ้าวใช่แม่บอกว่าน้ำโค้กน่ะกินตอนอากาศร้อนๆลองชิมสักหน่อยดีกว่าอ้าวชื่นใจกุ้งแก้วจ๊ะกุ้งแก้วอ้าวแล้วนี่ใครกินน้ำโค้กของแม่ไป1ขวดล่ะกุ้งแก้วเองค่ะดื่มตอนอากาศร้อนๆชื่นใจดีค่ะคุณแม่แต่น้ำโค้กน่ะห้ามดื่มเยอะนะเดี๋ยวจะปวดท้องค่ะคุณแม่เอาชิ้นไหนดีลูกเฮ้ชิ้นนี้ค่ะฝนช่วงนี้น่ะดูดีขึ้นนะขอบคุณนะพี่กุ้งแก้วขอตัวไปดื่มน้ำก่อนนะคะเอ๊ะกุ้งแก้วดื่มน้ำโค้กอีกแล้วเหรอลูกให้กุ้งแก้วดื่มสักหน่อยเถอะพี่หมูกระทะกับน้ำโค้กน่ะคือของคู่กันน้าฝนพูดถูกค่ะกุ้งแก้วกุ้งแก้วแต่งตัวเสร็จยังเดี๋ยวแม่จะไปทำงานสายนะเสร็จแล้วค่ะกุ้งแก้วให้เราทำไมก็ดื่มไงน้ำโค้กน่ะเขาแจกฟรีนะแต่เมื่อวานเราก็ดื่มไปแล้วนี่ไม่เป็นไรหรอกนะดื่มนิดเดียวเองขอบคุณนะเสื้ออะไรเลือกเลยลูกแม่คะกุ้งแก้วก็ซื้อน้ำโค้กได้ไหมแต่นะคะแม่กุ้งแก้วไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนไม่งั้นแม่จะไม่ให้ดื่มน้ำโค้กนะจ๊ะรับทราบค่ะลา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 ได้เวลาดื่มน้ำโค้กแล้วโทษล่ะแปลว่าน้ำโค้ก อ่านภาษาอังกฤษออกเหมือนกันนะเราหน้า แม่ดื่มเสร็จแล้วนะก็อย่าลืมไปเปลงฟันด้วยนะแม่คะกุ้งแก้วขอไปเล่นกับน้ำหวานได้ไหมคะได้อยู่แล้วจ้า น้ำหวานน้ำหวานทำไรอยู่วะเปล่าๆกุ้งแก้วมาพอดีเลยมาเล่นกันโอเคยังยิงเยาจักกระเป๋ายิงชุบกุ้งแก้วแพ้นะกุ้งแก้วไปปิดตาเลยเดี๋ยวน้ำหวานน่ะจะไปซ่อนโอเคนับแล้วนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไปหาแล้วนะพักก่อนไหมอ่ะเหนื่อยแล้วนั่นดื่มน้ำอะไรหรออืมฉันดื่มน้ำโค้กนะดื่มไหมนิดนึงนะซ่าเรียกน้องเลยใช่ไหมล่ะกลับมาแล้วค่ะคุณแม่อ้าวไปอาบน้ำเลยจ้ะเล่นมาทั้งวันแล้วทำไมรู้สึกแบบโอ้ย
กุ้งแก้วกุ้งแก้วเป็นอะไรลูกกุ้งแก้วแม่คะแม่ช่วยกุ้งแก้วด้วยกุ้งแก้วปวดท้องอดทนไว้นะลูกอดทนไว้กุ้งแก้วคนไข้ได้ดื่มอะไรไปบ้างไหมคะน้ำโค้กน้ำโค้กค่ะหมอดื่มไม่ทุกวันน่ะเลยไม่เยอะนะคะก็คงไม่เป็นอะไรหรอกค่ะแต่หมอว่าคนไข้นะคะดื่มเยอะและดื่มเกือบทุกวันค่ะใช่ไหมคะใช่ค่ะหมอว่าเป็นไปได้อย่าให้คนไข้ดื่มน้ำอัดลมอีกเลยนะคะจะทำให้เด็กปวดท้องได้ค่ะคุณหมอคะอย่าว่าคุณแม่เลยนะคะกุ้งแก้วปิดเองที่ดื่มเกือบทุกวันต่อไปนี้นะห้ามดื่มน้ำอัดลมแล้วนะลูกค่ะคุณแม่เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับเรื่องสาวน้อยติดน้ำอัดลมนะคะใครที่ดื่มน้ำอัดลมบ่อยนะดูคลิปนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่โบในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะไว้เจอกันนะคะยินดีต้อนรับ FC ใหม่ค่ะถ้าชอบเมืองเลิฟลี่สกุละฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งช่องให้กันด้วยแล้วเจอกันบ๊ายบายค่ะ